มาเอาละจบได้แล้วใส่เนื้อไก่ให้ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เขาก็จะสั่งเป็นมาม่านะคะลาบเดียวนี่ก็จะเป็นผักของเราถ้าเป็นมาม่านะคะ เราก็จะลวกนานหน่อยให้มันสุกก็จะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเติมอันนี้จะเป็นน้ำซุปของเรานะคะเชิญนั่นเองค่ะลงมาหรือยังคะ9 โมง9 โมงเหรอน่าจะได้น่าจะได้บอกว่าต้องลดไม่อย่างนั้นมันจะดำเกินดำมากโอเคอ่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าทานที่ร้านนะคะ อันเนี้ยลูกค้าก็จะตักเองแบบ up to you up to you ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะตักให้นะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่เปื่อยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าสูตรอันนี้จะเป็นเหมือนเนื้อไก่สับค่ะพอดีพี่เขามาถ่ายไว้เดี๋ยวเราจะเอามาให้คุณเขาถ่ายต่ออันนี้จะเป็นข้อไก่จะเป็นปลายกรีดจะเป็นเลือดค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องในค่ะอันนี้จะเป็นไชเท้าค่ะ3 อย่างนี้จะเป็นผักสดนะคะว่าค่ะมาฝากรบกวนเบาเสียงหน่อยก็อันนี้ก็จะเป็น1 ชามนะคะ ในราคา50 บาทค่ะป้ายติดขอบคุณนะคะ
นะฝาน่าจะเปื่อยกว่าอันที่มีอยู่ 2 ชุดนะคะไม่น้ำส้ม ไม่เกี่ยวกับ เผื่อติดหน้าติดรูปไปไง ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะปรุงอะค่ะ เป็นน้ำส้มพริก หวานแล้วก็ถั่วก็สามารถปรุงได้ อย่างอันเนี้ยที่เขาน่าจะไม่ได้ทานปรุงก็เลยไม่ต้องปรุงนะคะยูชิลลี่ Yeah. สวีท You can add. โอเค ก็จะคนก่อนนะคะ จะใส่ไปอย่างละหน่อย